ยินดีต้อนรับสู่ออดิโอบุ๊กช่องนิยายเสียงฟังเพลินก่อนรับฟังอย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตำนานพญานาคตอนที่ 4 การเริ่มต้นใหม่ หลังจากการระเบิดของพลังที่ไม่อาจควบคุมได้ความเงียบสงบกลับเข้ามาอีกครั้งมหานาทีที่เคยเต็มไปด้วยการต่อสู้และความโกลาหลกลับกลายเป็นที่ที่สงบเยือกเย็นเสียงคลื่นน้ำไหลซ่านดังคลอไปทั่วทั้งดินแดนแห่งบาดาลสิริการลืมตาขึ้นภาพทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นยังคงติดตรึงในใจเธอร่างของเธอยังคงสะท้อนจากแสงสีทองที่เพิ่งจางหายไปดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อรู้ว่าแม้พลังมืดที่หลงเหลืออยู่ในตัวจะถูกขับไล่ออกไปแต่ผลกระทบจากคำสาบานและสงครามนั้นกลับสร้างรอยแผลลึกในจิตใจของเธอข้าทำสำเร็จหรือสิริการกระซิบกับตัวเองแต่คำถามนั้นก็ไม่มีคำตอบแน่นอนว่าเธอสามารถทำลายคำสาปได้แต่การเริ่มต้นใหม่จะเป็นอย่างไรจะสามารถเยียวยาบาดแผลที่มีมานานหลายพันปีได้หรือไม่พญาอนันตนาคราชค่อยๆก้าวเข้าใกล้สีหน้าเขายังคงเคร่งเครียดสิริการเราไม่ได้ทำลายแค่คำสาปแต่ยังได้สร้างการเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกชีวิตในบาดาลสิริการรู้สึกถึงภาระที่หนักหน่วงแต่ข้าทำให้ทุกอย่างกลับสู่ที่เดิมไม่ได้อีกแล้วพลังที่ข้าใช้มันไม่ได้เป็นเพียงการทำลายมันสร้างรอยแผลที่ไม่อาจหายได้ในวิญญาณของข้าทำสำเร็จหรือพญาอนันตนาคราชค่อยๆก้าวเข้าใกล้สีหน้าเขายังคงเคร่งเครียดสิริการเราไม่ได้ทำลายแค่คำสาปแต่ยังได้สร้างการเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกชีวิตในบาดาลสิริการรู้สึกถึงภาระที่หนักหน่วงแต่ข้าทำให้ทุกอย่างกลับสู่ที่เดิมไม่ได้อีกแล้วพลังที่ข้าใช้มันไม่ได้เป็นเพียงการทำลายมันสร้างรอยแผลที่ไม่อาจหายได้ในวิญญาณของข้าพญาอนันตนาคราชยืนนิ่งและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาเจ้าทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิริการความแค้นและความมืดนั้นถูกทำลายลงแล้วบาดาลจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ทุกสิ่งมีการเริ่มต้นใหม่ข้าเชื่อว่าเจ้าจะได้พบเส้นทางของตนเองในขณะนั้นเองสิริการหันไปมองดวงตาของพญาอนันตนาคราชเธอรู้สึกถึงความเข้าใจในแววตาของเขาพญานาคราชไม่เพียงแต่เห็นความสำคัญของการทำลายคำสาปแต่ยังเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสียที่เกิดขึ้นในใจของเธอเช่นกันสิริการถอนหายใจยาวและยิ้มออกมาเบาๆหากการเริ่มต้นใหม่คือการทำให้ทุกอย่างกลับมาสงบข้าจะต้องทำมันให้ดีที่สุดเธอกล่าวก่อนจะหันไปมองท้องทะเลแห่งบาดาลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบเสียงของน้ำทะเลไหลรื่นไปข้างหน้าคล้ายกับคำสัญญาที่ไม่เคยหมดสิ้นสิริการรู้ว่าแม้จะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่การเดินทางของเธอยังไม่จบสิ้นเธอจะต้องก้าวต่อไปเพื่อปกป้องสมดุลแห่งโลกนี้และอาจจะได้ค้นพบบางสิ่งใหม่ๆที่รอคอยเธออยู่เจ้าคือผู้สืบทอดพันธสัญญาจะต้องมีภาระที่ใหญ่กว่าแค่บาดาลเสียงจากอดีตเงียบๆดังขึ้นในใจของสิริการเธอพยักหน้ารับแม้จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ใดแต่เธอพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินในเส้นทางที่ไม่เคยมีใครเดินมาก่อนพญาอนันตนาคราชยืนนิ่งลงราวกับรับรู้ถึงคำสาบานที่สิริการได้ยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของตัวเธอเองจากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอคือผู้ที่จะนำพาบาดาลไปสู่ความสงบอย่างแท้จริงท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เต็มไปด้วยความสงบและความเศร้าสิริการยืนอยู่ท่ามกลางบาดาลที่เริ่มคลี่คลายเงามืดแห่งสงครามมหานาทีที่เคยเดือดพล่านกลับกลายเป็นแหล่งน้ำที่ใสสะอาดและเย็นสงบดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายทองส่องสว่างในความมืดเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเริ่มต้นพญาอนันตนาคราชยืนอยู่ข้างๆเธอเงียบสงบราวกับเห็นถึงความยากลำบากในใจของสิริการการคืนสู่สมดุลนั้นไม่ง่ายแต่เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันทุกชีวิตในบาดาลและบนผืนฟ้าต่างต้องร่วมสร้างมันสิริการพยักหน้าเบาๆรู้สึกถึงน้ำหนักของคำพูดนั้น
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทุกคนยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อรักษาความสมดุลไว้ แต่สิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือการเผชิญหน้ากับความรู้สึกภายในที่เธอยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้อย่างแท้จริง ข้าไม่อาจคาดเดาว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ข้าแน่ใจว่าเจ้ามีความสามารถที่จะนำทุกสิ่งให้กลับสู่สมดุลได้พญาอนันตนาคราชพูดเสียงอ่อนโยนแต่ลึกลงไปในนั้นก็มีความหนักแน่นมากมายที่ซ่อนอยู่ สิริการหันไปมองพญานาคยักษ์ใหญ่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่ใจ แต่ถ้าหากข้าทำไม่สำเร็จถ้าโลกนี้กลับเข้าสู่ความวุ่นวายอีกครั้งล่ะ เธอถามคำถามที่หนักหน่วงที่สุดในใจ พญาอนันตนาคราชมองเธอด้วยความเมตตาการที่เจ้าตั้งคำถามเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาสงบ การที่เจ้าคิดถึงผลกระทบต่างๆนั้นคือสิ่งที่ทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นและสามารถนำสมดุลกลับมาได้ สิริการหันไปมองยังบาดาลที่เคยเป็นสนามรบและตอนนี้กลับเป็นที่ที่เงียบสงบ การคืนสู่สมดุลเริ่มจากการยอมรับความจริงแม้บางครั้งความจริงนั้นอาจจะเจ็บปวดข้าคงต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมันสิริการพูดออกมาเบาๆเหมือนกับว่ามันเป็นคำสัญญาที่เธอต้องยึดถือ ในขณะที่สิริการยังคงตกอยู่ในความคิดของตัวเองพญาอนันตนาคราชกลับรู้สึกได้ถึงแรงที่ยิ่งใหญ่ในตัวเธอข้าเชื่อในตัวเจ้าสิริการแม้เจ้าจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมแต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักจะเริ่มจากการที่เราเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนและไม่พร้อมเสมอเสียงของน้ำในบาดาลกระแสนั้นไหลไปอย่างสงบดังเป็นการเตือนว่าแม้เวลาจะเดินไปข้างหน้าความสงบและการคืนสู่สมดุลนั้นต้องเกิดขึ้นในตัวของแต่ละคนไม่ใช่แค่ในโลกภายนอก เมื่อเจ้าคิดว่าพร้อมแล้วพญาอนันตนาคราชกล่าวเจ้าอาจจะต้องออกจากบาดาลแห่งนี้เพื่อไปค้นหาความหมายที่แท้จริงของพันธสัญญาโลกมันจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายแต่ต้องเริ่มจากการเลือกว่าจะทำอะไรในวันนี้สิริการยืนนิ่งท่ามกลางการไหลของน้ำที่สงบเสงี่ยมเธอสัมผัสได้ถึงการเยียวยาอย่างแท้จริงในตัวเธอแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะนำพาเธอไปที่ไหนแต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีความหวั่นกลัวอีกต่อไปเธอหันมองไปยังบาดาลที่เคยเป็นสนามรบและตอนนี้กลับเป็นที่ที่เงียบสงบการคืนสู่สมดุลเริ่มจากการยอมรับความจริงแม้บางครั้งความจริงนั้นอาจจะเจ็บปวดข้าคงต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมันสิริการพูดออกมาเบาๆเหมือนกับว่ามันเป็นคำสัญญาที่เธอต้องยึดถือในขณะที่สิริการยังคงตกอยู่ในความคิดของตัวเองพญาอนันตนาคราชกลับรู้สึกได้ถึงแรงที่ยิ่งใหญ่ในตัวเธอข้าเชื่อในตัวเจ้าสิริการแม้เจ้าจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมแต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักจะเริ่มจากการที่เราเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนและไม่พร้อมเสมอเสียงของน้ำในบาดาลกระแสนั้นไหลไปอย่างสงบดังเป็นการเตือนว่าแม้เวลาจะเดินไปข้างหน้าความสงบและการคืนสู่สมดุลนั้นต้องเกิดขึ้นในตัวของแต่ละคนไม่ใช่แค่ในโลกภายนอกเมื่อเจ้าคิดว่าพร้อมแล้วพญาอนันตนาคราชกล่าวเจ้าอาจจะต้องออกจากบาดาลแห่งนี้เพื่อไปค้นหาความหมายที่แท้จริงของพันธสัญญาโลกมันจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายแต่ต้องเริ่มจากการเลือกว่าจะทำอะไรในวันนี้สิริการยืนนิ่งท่ามกลางการไหลของน้ำที่สงบเสงี่ยมเธอสัมผัสได้ถึงการเยียวยาอย่างแท้จริงในตัวเองแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะนำพาเธอไปที่ไหนแต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีความหวั่นกลัวอีกต่อไปเธอหันมองไปยังบาดาลที่เงียบสงบที่มาเสียงของเธอก้องกังวานในห้วงน้ำแม้โลกจะยังไม่แน่นอนแต่สิริการก็ยืนหยัดเพื่อตัดสินใจด้วยตัวเองและในขณะที่พญาอนันตนาคราชเริ่มก้าวถอยหลังไป1 ก้าวสิริการรู้แล้วว่าการเดินทางที่แท้จริงเริ่มจากการยอมรับตัวเองและยอมรับความไม่สมบูรณ์ของทุกสิ่งรอบข้างการคืนสู่สมดุลไม่ใช่เพียงแค่การยกสิ่งที่ถูกทำลายกลับมาแต่มันคือการสร้างใหม่จากพื้นฐานที่แตกสลายไปแล้วหลังจากการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่สิริการเริ่มเดินออกจากที่ที่เคยเป็นสมรภูมิแห่งสงคราม
บาดาลที่เคยเต็มไปด้วยความโกลาหลและตอนนี้ได้กลายเป็นที่แห่งความสงบความมืดและแสงเริ่มผสมผสานกันอย่างกลมกลืนราวกับลำน้ำที่ไหลต่อไปสู่ทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดเธอเดินไปข้างหน้าช้าๆตามทางที่นำออกจากบาดาลก่อนที่สายตาจะเงยขึ้นมองไปยังท้องฟ้าที่มืดครึ้มและแสงดาวที่ลอยอยู่สูงในท้องฟ้าแม้จะยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจในใจแต่สิริการก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เริ่มเติบโตภายในตัวเองบางสิ่งที่ทำให้เธอรู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรเธอก็จะพร้อมเผชิญกับมันการเดินทางของข้าเพิ่งเริ่มต้นสิริการกล่าวกับตัวเองน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าข้าไม่อาจรู้ได้ว่าจะพบเจออะไรแต่ข้ารู้ว่าทุกขั้นตอนคือการเรียนรู้และการเติบโตในขณะที่เธอก้าวเดินไปข้างหน้าสายลมเย็นพัดผ่านท่ามกลางท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงส่องมาเป็นรอยแยกเล็กๆระหว่างความมืดและแสงสว่างดวงดาวบนฟ้าเริ่มปรากฏชัดเจนเหมือนกับการส่งสัญญาณบางอย่างมายังเธอท่ามกลางความเงียบสงบที่เริ่มกลับมาครอบงำทุกสิ่งขณะที่เดินต่อไปสิริการเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังเสียงน้ำกระทบหินลึกลงไปในหุบเหวเสียงเหล่านั้นไม่ใช่เสียงของธรรมชาติที่คุ้นเคยแต่มันกลับรู้สึกเหมือนเสียงเรียกจากบางสิ่งที่เธอไม่อาจมองเห็นได้เสียงนั้นดังขึ้นในใจเธอไม่ใช่เสียงที่มาจากภายนอกแต่เป็นเสียงที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกภายในความรู้สึกที่คล้ายกับการเตือนว่าเธอกำลังใกล้เข้ามาถึงจุดที่จะค้นพบความลับที่แท้จริงของพันธสัญญาข้าไม่รู้ว่าเสียงนั้นคืออะไรสิริการพูดกับตัวเองเมื่อรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นในใจเสียงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้มันเหมือนเสียงของอดีตที่ยังคงตามหาตัวเธออยู่ท่านใดนั้นก็มีแสงวาบออกมาจากป่าแห่งหนึ่งใจของสิริการเต้นแรงเธอหยุดและมองไปยังที่มาของแสงนั้นอย่างระมัดระวังท้องฟ้าเริ่มมืดลงอีกครั้งและเงามืดที่เคยกลืนกินบาดาลก็เริ่มเข้ามาใกล้นี่คือสิ่งที่ข้ารอคอยเธอถามตัวเองเบาๆท่ามกลางแสงนั้นแสงที่ไม่ได้เป็นแค่แสงจากธรรมชาติแต่ดูเหมือนจะเป็นแสงจากความลับที่ซ่อนอยู่ในอดีตของโลกใบนี้บางทีมันอาจจะเป็นเส้นทางที่เธอจะต้องตามหาสิริการก้าวไปข้างหน้าอีก1 ก้าวเมื่อแสงนั้นใกล้เข้ามาเธอสามารถเห็นภาพของดวงจันทร์ที่ถูกบดบังด้วยเมฆมืดดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในการค้นหาคำตอบแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเป็นเช่นไรแต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำแสงสว่างจากป่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ดูน่าสนุกสนานแต่มันกลับดูเหมือนจะเป็นการท้าทายบางอย่างเธอสามารถสัมผัสได้ถึงอำนาจที่แฝงอยู่ภายในพลังที่พาเธอไปสู่ที่ที่บางคนอาจกลัวจะเผชิญหน้าเมื่อเธอเข้าไปใกล้แสงนั้นก็เริ่มจางหายไปจากนั้นสิ่งที่ปรากฏออกมาคือเงาร่างของบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตแต่กลับไม่ใช่มนุษย์หรือสัตว์ที่เคยเห็นมันเหมือนกับสิ่งที่เคยถูกผนึกไว้นานหลายพันปีสิริการยืนนิ่งแต่เธอกลับไม่รู้สึกกลัวเธอรู้สึกได้ว่าเงานั้นไม่ได้มาเพื่อต่อสู้หากแต่เป็นบางสิ่งที่เธอเรียนรู้หรืออาจจะต้องการให้เธอรู้ถึงความลับที่ซ่อนอยู่ภายในโลกนี้เจ้าคือผู้ที่เลือกจะเดินทางนี้หรือจะกลัวมันเสียงนั้นดังออกมาจากเงาร่างที่ปรากฏสิริการขมวดคิ้วมันเป็นคำถามที่ชวนให้เธอตระหนักถึงความหมายของการเดินทางที่กำลังจะเริ่มต้นอย่างจริงๆเงาร่างตรงหน้าสิริการค่อยๆปรากฏชัดขึ้นท่ามกลางหมอกที่ล้อมรอบเสียงก้องในใจเธอดังกังวานยิ่งกว่าครั้งใดเจ้าจะเผชิญหน้ากับอดีตได้หรือไม่เสียงนั้นไม่ใช่เพียงคำถามแต่เป็นเหมือนประตูที่พร้อมจะเปิดเข้าสู่ความจริงที่ถูกปิดบังมาเนิ่นนานสิริการหายใจเข้าลึกๆแม้ใจสั่นไหวแต่ดวงตากลับมั่นคงหากอดีตนั้นคือสิ่งที่ผูกพันกับข้าก็ย่อมต้องยอมเผชิญมันคำพูดของเธอสะท้อนกลับไปในความเงียบจนหมอกเริ่มเคลื่อนไหวราวกับยอมรับคำสัญญาทันใดนั้นภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไปสิริการเห็นบาดาลโบราณที่ต่างจากปัจจุบันมันคือบาดาลในอดีตการที่ยังรุ่งเรืองเต็มไปด้วยแสงทองสว่างไสวเสียงดนตรีแห่งพิธีกรรมดังแว่วก้องไปทั่วราวกับเธอกำลังยืนอยู่ในงานเฉลิมฉลองของพญานาคเมื่อหลายพันปีก่อน
สิริการจ้องมองอย่างตื่นตะลึงท่ามกลางความงดงามนั้นเธอกลับเห็นภาพของหญิงสาวผู้หนึ่งรูปร่างอ่อนช้อยดวงตาลึกซึ้งและมีรัศมีแห่งอำนาจโอบล้อมนางคือนาคินีผู้ถือพันธสัญญาผู้ที่ในตำนานกล่าวว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสายเลือดพญานาคและมนุษย์สิริการสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงกับนางราวกับเส้นด้ายที่โยงหัวใจทั้งสองเข้าหากันความรู้สึกนั้นไม่ใช่เพียงการมองเห็นแต่การระลึกถึงบางสิ่งที่เธอเองก็ไม่เคยเข้าใจมาก่อนความทรงจำที่เหมือนจะเป็นของเธอเองทันใดนั้นเสียงของนาคินีดังขึ้นเจ้าคือผู้สืบทอดวิญญาณข้ามอบเลือดและคำสาบานให้เจ้าเพื่อรักษาสมดุลแต่หากเจ้าอ่อนแอความมืดจะกลืนกินทุกสิ่งสิริการกำมือแน่นหัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิดคำพูดนั้นไม่เพียงเป็นคำเตือนหากแต่เป็นการย้ำถึงหน้าที่ที่ตกทอดสู่เธอโดยไม่อาจปฏิเสธได้หากนี่คือโชคชะตาข้าจะไม่หนีภาพบาดาลโบราณสั่นสะท้านก่อนจะสลายหายไปสิริการกลับมาสู่ความเป็นจริงยืนอยู่ท่ามกลางหมอกและเงาร่างที่เหลือนลางเงานั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นกระจกเงาและสิ่งที่สะท้อนกลับมาคือใบหน้าของสิริการเองแต่เต็มไปด้วยเลือดและดวงตาแดงฉานเธอชะงักความหวาดกลัวไหลบ่าเข้ามาในใจกระจกนั้นกำลังสะท้อนตัวตนอีกด้านที่อาจถูกกลืนด้วยอำนาจของพันธสัญญาหากเธอไม่สามารถควบคุมได้เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเงานั้นเจ้าจะเป็นผู้ปลดปล่อยหรือจะเป็นผู้ทำลายทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจสิริการกัดฟันแน่นน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคงข้าจะไม่ยอมเป็นเฉลยของโชคชะตาข้าจะสร้างหนทางของตนเองทันทีที่คำพูดนั้นดังขึ้นกระจกก็แตกสลายเศษแสงกระจายออกไปทั่วท้องฟ้าราวกับเป็นการยืนยันว่าเธอได้ยอมรับความจริงของอดีตและพร้อมที่จะก้าวต่อไปแม้เส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยความมืดมิดและคำสาปที่รออยู่เมื่อเศษกระจกแตกสลายหายไปความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้วงบาดาลสิริการยืนนิ่งกลางแสงเลือนรางหัวใจเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นที่ไม่เคยมีมาก่อนความทรงจำที่ได้เห็นความจริงที่ได้ยินกำลังผลักดันให้เธอเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ตั้งสติเสียงคำรามกึกก้องก็ดังสถานฟ้าคลื่นพลังจากความมืดแผ่กระจายน้ำในบาดาลพลันแปรปรวนเงาดำขนาดมหึมาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเผยร่างพญานาคสีดำหม่นเกล็ดหนาแน่นแววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นนั่นคือพญานาคผู้ถูกคำสาปสิริการจ้องมองตาไม่กระพริบแม้ร่างกายสั่นไหวแต่เธอก็ไม่ถอยพญานาคนั้นส่งเสียงเย็นเยียบเจ้าผู้ถือพันธสัญญาเจ้าจะเลือกเดินเส้นทางใดระหว่างรักษาสมดุลของโลกหรือจะปล่อยให้ความมืดกลืนกินทุกสิ่งแสงสว่างจากเบื้องบนสาดลงราวกับเป็นการตอบสนองต่อคำถามนั้นร่างของสิริการเปล่งประกายบางเบาแต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความสับสนหากเลือกเดินตามพันธสัญญาเธออาจต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์แต่หากปฏิเสธทุกสิ่งที่เธอรักก็อาจถูกทำลายเสียงจากเบื้องลึกในใจเธอดังก้องไม่มีเส้นทางใดที่ไร้การสูญเสียจงเลือกด้วยหัวใจของเจ้าเองคำพูดนั้นไม่ใช่ของใครอื่นแต่เป็นเสียงของเธอเองราวกับอีกด้านหนึ่งกำลังสะท้อนความจริงที่เธอไม่กล้ายอมรับสิริการหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยเสียงหนักแน่นข้าจะรักษาสมดุลข้าจะไม่ยอมให้ความมืดครอบงำโลกนี้คำพูดนั้นดังก้องสะท้อนจนเคลื่อนพลังสีเงินพวยพุ่งจากร่างเธอห่อหุ้มทั่วทั้งบาดาลพญานาคผู้ถูกคำสาปชะงักร่างที่มืดดำสั่นสะท้านดวงตาที่เครียดแค้นกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้งราวกับคำพูดของสิริการได้ปลุกเร้าสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในใจของมันจ้องเธอด้วยสายตาที่สับสนทั้งเกลียดชังทั้งสิ้นหวังและทั้งโหยหาความรอดถ้าเช่นนั้น
เจ้าจงแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าคู่ควรกับคำสาบานแห่งเลือดหรือไม่ เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง ร่างมหึมาของพญานาคพุ่งเข้ามา สิริการกำหมัดแน่น พร้อมเผชิญหน้ากับการทดสอบครั้งสำคัญที่สุด อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ